السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ขอความสันติความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พระผู้ไม่เคยท้อถอยในการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัลกุรอานอัลฮัมดุลิลละห์ครับชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ได้ทรงบันดาลให้กับเรานั้นได้มาพบกันในการเรียนการสอนของเรานะครับในทุกค่ำคืนจันทร์อังคารพุธตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกาเพื่อเป็นบารอกาตในวันนี้เรามาอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์กันแบบอ่านนำและอ่านตามกันไปพร้อมๆกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين เต็มเสียง الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم سورتين بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رحيم رحيم والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سيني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 ن
อันนั้นเสียงหนึ่งวัตตีนวัซไซตูนวัตูริซีนีน والتين والزيتون وطور سينين ปิดไมค์ปิดไมค์พร้อมกัน5 เที่ยว أعوذ بالله من الشيطان الرجيم พร้อมกันไปเลยครับ بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم ออกเสียงด้วยนะครับ والتين والزيتون อย่าแค่ขยับปากนะ وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون สูงเสียงหนึ่ง فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين อินชาอัลลอฮ์เอาใหม่ครับเที่ยวที่2 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم เสียงเต็มเสียง بسم الله الرحمن الرحيم ออกเสียงด้วยนะ والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين เที่ยวที่3 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين เปิดไมค์อ่านเอง أعوذ بالله من الشيطان الرجيم พยายามจำไว้ด้วยนะนี่แหละ بسم الله الرحمن الرحيم รอฮียังไม่ขึ้น رحيم วัดตี والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เปิดไปในสุรตุชชัมส์วัชชัมซิวะดุฮาฮะเลเวลเปลี่ยนแล้วเลเวลเปลี่ยนแล้วนะครับสุรตุชชัมส์ทำนองเดิมฮารักะห์เหมือนเดิม أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم มันขึ้นดิจะขึ้นทำไมبسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وهكذا واحد صوت أولى صوت الأول صوت والشمس وضحاها أيوة والشمس وضحاها ممتاز พอเราได้มาแล้ว والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها ยังไม่ลงเสียงสองยังไม่ลงสิ والقمر إذا تلاها والقمر
أيوة والنهار إذا جلاها ลงแล้ว والنهار إذا جلاها جلاها ลง جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها ไม่ลงหาเสียงลงให้ได้ والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها หาเสียงลงให้ได้เสียงสี่หาเสียงลงให้ได้เอาใหม่ฟังใหม่ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والشمس وضحاها ممتاز นะจดได้เลยนะมีใครขึ้นตรงไหนอะไรตรงไหน والشمس وضحاها والشمس وضحاها ดีมาก والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا ยังขึ้นอยู่ตรงอียังขึ้นอยู่ والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها ขึ้นเลยขึ้นจดเลยจด والقمر إذا ขึ้น والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها อันนั้นเสียงสามเราจะเอาเสียงสอง والقمر إذا تلاها ดูดิขึ้นตรงไหนดูว่าครูขึ้นตรงไหนลาฮา والقمر إذا إذا والقمر إذا تلاها إذا أيوة والقمر إذا تلاها มีสติใครอยู่ข้างๆฮะถ้าอยากจะเรียนเข้ามาเลย والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها ไอ้วะถ้าไม่ขึ้นตรงนี้นะถ้าไม่ขึ้นตรงนี้มันไปไม่ได้นะต้องขึ้นตรงนี้ والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها ถ้าไม่ขึ้นแล้วมันไม่มาเลยวันขึ้นวันนาตรงإذا جلاها ลงเสียงสามوالنهار إذا جلاها ท้ายลงพอขึ้นท้ายลง والنهار إذا جلاها جلاها لاها ลง لاها
ฟังให้ดีนั่นแหละถูกต้องวันเลยเตรียมลงแล้วนะแต่ยังขึ้นอยู่เพราะสระมันขึ้นวันเลยอิดะยาชาฮะเสียงจบหาลงให้ได้ والليل إذا ลงลง يغشاها ดิจะขึ้นได้ไหมวันเลยอิดะยาชาฮะ والليل إذا يغشاها อ่าต้องหาเสียงลงให้ได้นะไม่ใช่แค่ขึ้นอย่างเดียวตอนนี้ปิดไมค์5 เที่ยวพร้อมกันออกเสียงด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเจาะตัจวิตกันแล้วแต่ละตัวอักษรนะครับแต่ละตัวอักษรก็ดูให้ดีนะครับเราเรียนกันไปหมดแล้วนะครับตัวอักษรเรียนไปหมดแล้วให้ชัดเจนพร้อมกัน1 2 3 เที่ยว5 เที่ยวที่1 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها jadi song أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ออกเสียงนะเดี๋ยวจะให้อ่านแล้วเที่ยวที่3 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم เสียง1 สูงوالشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها เที่ยวที่4 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ออกเสียง والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها เที่ยวที่3เที่ยวที่5 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
والليل إذا يغشاها ลองอ่านเองเปิดไมค์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم หนึ่ง والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها อีกเที่ยวหนึ่งให้อ่าน3 เที่ยวดูให้ดี أعوذ أعوذ بالله من الشيطان มีนัช الرجيم เอาไหมมีนัชตัวให้ทุดชัดด้วยตัว أعوذ بالله من มีนัช الشيطان ชัยมีนัชชัย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس วัชชัม وضحاها ลากมาเลยลากเชนมาเลยวัชชัมอันเดียวกันลมเดียวกันเห็นปะ والشمس เอาไหมวัชชั وضحاها มทั้งวัชทั้งชัมอันเดียวกันเชื่อมให้ได้วัชชัม والشمس วัชชัม وضحاها ไม่ใช่วัชชัมมาชัมไม่ใช่วัชชัมวัชชัม والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها يغشاها ตัวเชนนะ يغشاها ตัวเชนที่ครูจะเอาเนี่ยจะตัวเชนตัวชีนกระจายลมออกมาเลย يغشاها والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها เที่ยวที่3 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها ما شاء الله ما شاء الله صدق الله العظيم صدق الله العظيم มาฝึกตัวกันตัวนี้ก่อนดูให้ดีดูที่หน้าจอ أبدا أبدا أحد أحد أخذ أخذ أذن أذن أمر أمر أنا أنا ดูคำต่อไป بخيل بخيل بررة بررة جعل جعل
جمع جمع حسد حسد حشر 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 توشينا خشية خشية خلق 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 ذكر ذكر رفع رفع رقبة رقبة سرور سرر سفرة سفرة صحفا صحفا ตัวอะไรพ่นลมนะออกพ่นลมوسطا وسطا وسطا ตัวปอเสียงแพงเสียงอ้วน وسطا วาสตอนวาสตอน وسطا أيوة طبق طبق أيوة طبقا طبقا أيوة طوا طوا عبس عبس عدل ชัดเจนนะ عدل علق علق عمد عمد عنبا عنبا ต่อไปغبرة غبرة فعل فعل قترة قترة قتل قتل قدر قدر قرئ قرئ ต่อไปقسم قسم كبد كبد كتب كتب كسب كسب كفر كفر ตัวกราฟคนละكفر كفر كفوا كفوا لبدا لبدا لمزة لمزة ตัวใจเสียงพึ่ง لمزة لمزة أيوة لهب لهب مسد مسد نخرة نخرة وجد وجد สุดท้าย وسق وسق وقب وقب ولد ولد وهب وهب همزة همزة هدى هدى มาชาอัลลอฮ์นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของตัวอักษรเรามาดูในเรื่องของฮุกมนะครับฮุกมตัจวีดของเราครั้งที่แล้วถึงอะไรแล้วครับ ครั้งที่แล้วถึงอะไรครับ จดอะไรไปครั้งที่แล้ว เรื่องอะไร الغنة วาจิบุนกุนนะใช่ไหมอันนั้นในเรื่องของวาจิบุนกุนนะสรุปแล้วเราสังเกตยังไงว่าเป็นวาจิบุนกุนนะสังเกตได้ยังไงครับ อะไรมีอะไร ชัดดาอยู่บนตัวนูน และ มีม ชัดได้อยู่บนตัวนูนและตัวมีม
เราก็ได้ยกตัวอย่างกันไปแล้วนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูนะไปดูกันในซูเราะห์นะไปดูกันในซูเราะห์อะไรดีเอาไปดูในซูเราะห์อัลกอริอะห์นะไปดูซิว่ามันอยู่ในอายะห์ไหนนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ทีนี้นะอ่านตัวชัดเจน بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن รอห์เสียงหลวมเสียงไหลฮาเล็กฮาแห้ง بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة القارعة ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث ตรงไหนวาญิบุนกุนนะ يوم يكون الناس นุนนัสวาญิบุนกุนต่อไป وتكون الجبال كالعهن المنفوش وتكون الجبال وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه ฮะวาญิบุนกุนนะอยู่ไหน فأما หน่วงเสียงด้วย فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه و- وأم وأما من خفت موازينه وأما من خفت موازينه أيوة واجب قلنا هنا وأما فأمه هاوية فأمه هاوية ตรงไหนวาญิบุนกุนนะ فأمه وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نار حامية โอเคนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของวาญิบุลกุนนะเนี่ยเราอะไรครับเราได้ไปนะเกี่ยวกับเรื่องของนูนที่มีสัดดูและมีมที่มีสัดดูเพราะฉะนั้นสรุปบรรดาหุกกลมนะที่อะไรครับมีความเกี่ยวพันนะกับเรื่องของอะไรกับเรื่องของวาญิบุลกุนนะนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าสังเกตวิธีสังเกตก็คือนูนและอักษรมีมที่มีสระอะไรครับ
มีสระอะไรเอ่ย ชัดดะ ชัดดะที่มีสระชัดดะมีการหน่วงเสียงกี่ฮารักัตหน่วงเสียงกี่ฮารักัต 2 ถึง 3ฮารักัต สอง ถึง 3ฮารักัต ไม่เกิน3ฮารักัตประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาขึ้นในเรื่องของหุกกลมของเรื่องของอะไรอิคฟะเราไปดูอิคฟะกันนะครับเพราะฉะนั้นหุกกลมที่หน่วงเสียงอันแรกผ่านไปในเรื่องของอะไรวาจิบุลกุนนะนะครับวาจิบุลกุนนะนี่ผ่านไปนะครับในเรื่องของวาจิบุลกุนนะเพราะฉะนั้นอันที่สองที่เราจะเรียนก็คืออะไรครับอะไรเอ่ยเกี่ยวกับเรื่องของอิคฟะวาจิบุลกุนนะผ่านไปแล้ววันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอิคฟะฮะกีกีทำไมเขาถึงเรียกว่าอิคฟะฮะกีกีเอาเราไปดูจดได้จดนะอิคฟะฮะกีกีการซ่อนเสียงคำว่าอิคฟะเนี่ยคำว่าอิคฟานี่แปลว่าอะไรแปลว่าการซ่อนเสียงอิคฟาเนี่ยแปลว่าซ่อนเสียงซ่อนเสียงคำว่าอิคฟะเนี่ยแปลว่าอะไรซ่อนเสียงส่วนคำว่าฮะกีกีเนี่ยนะครับคำว่าฮะกีกีเนี่ยมันแปลว่าฮะกีกีแปลว่าอะไรเราเป็นคนอาหรับนี่เรารู้นี่ฮะกีกีแปลว่าอะไรของจริงใช่ถูกต้องฮักกีกีแปลว่าของจริงอิกฟาแบบแท้ๆของจริงเลยไม่ใช่ของปลอมอิกฟาการแฝงการซ่อนเสียงแบบของแท้เขาจึงเรียกว่าอะไรอิกฟาฮักกีกีจำกฎจำหุกกลมของมันเอาไว้แล้วกันนะเมื่อนูนตายเมื่อนูนตายเดี๋ยวขอพิมพ์เพิ่มหน่อยนะครับเมื่อนูนตายหรืออะไรตันวีนสระซ้อนสองไปพบกับอักษรอิคฟะทั้ง15อักษรเพราะฉะนั้นอักษรอิคฟะ15อักษรมีตัวอะไรบ้างวิธีการอ่านของมันเมื่อนูนตายนูนตายคืออะไรรู้จักนูนตายไหมนูนตายคือนูนที่มีสุกูนตัวนี้หรือตันวีนตันวีนคืออะไรตันวีนสระอะไรสระอะไรตันวีนคือสระอะไรสระอันสระอินสระอุนนะฟัตฮะตัยนี่ตัวนี้เลยเนี่ยฟัตฮะตัยนี่กัสรตัยนี่ดอมมะตัยนี่เขาเรียกตันวีนจำไว้นะนูนตายคือนูนที่มีสระสุกูนตันวีนคือสระซ้อนสองฟัตฮะตัยนี่กัสรตัยนี่ดอมมะตัยนี่ไปพบกับอักษร15อักษร15อักษรมีตัวอะไรบ้าง15อักษรมีตัวอะไรบ้างปอ15นั่นแหละเนี่ยตามที่ครูเขียนไว้เนี่ยเดี๋ยวก่อนมันมีไม่ครบซีนตาจิมไซซอดดัลกาฟฟาแล้วมีตัวฟากาฟฟาซากอบดอดตอดอชินซาน15ตัวครบไหมดู15ตัวครบไหม15ตัวครบไหมซีนครบไหมครับซีน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ครบนี่แหละ15ตัวนี้นะครับ
เมื่อนูนตายนะหรือตันวีนไปพบ15ตัวนี้จะมีการอ่านแฝงวิธีการอ่านแฝงยังไงวิธีการอ่านแฝงเอาแฝงยังไงเรามาดูในตัวอย่างนะก่อนอื่นก่อนที่จะแฝงเนี่ยเราก็ต้องอะไรก่อนเราต้องรู้ก่อนนะว่าอะไรครับว่าฐานเกิดของมันเนี่ยอยู่ที่ไหนตัวอักษรอิกฟาตัวนั้นอย่างเช่นตัวซอสฐานเกิดของมันอยู่ที่ไหนซอสช่องลิ้นช่องลิ้นถูกต้องมีลักษณะยังไงบ้างพ่นลมพ่นลมสำคัญก็คือลักษณะที่3และลักษณะที่4คือแผงและอ้วนเพราะนั้นเวลาแฝงเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันอะไรด้วยทำให้มันอ้วนอ้วนอย่างเช่นมังซูรอมังขึ้นจมูกครึ่งหนึ่งแฝงอีกครึ่งหนึ่งมังลิ้นเนี่ยเขาเรียกว่ารอที่จะเป็นตัวซอสอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้แตะตัวซอสในวิธีการอ่านอิกฟาตัวซอสเนี่ยมังซูรอไหนลองอ่านดิมังฟูรอถูกต้องมันจะอยู่ในลักษณะอย่างนั้นนะวิธีการอ่านอิกฟาเนี่ยครูบอกว่าไงนะต้องพิจารณาก่อนว่าฐานเกิดของอิกฟาอักษรอิกฟาตัวนั้นฐานเกิดอยู่ไหนเช่นตัวซานฐานเกิดอยู่ไหนตัวซานปลายลิ้นจรดที่พ่นฟันไรฟันปลายฟันนะปลายลิ้นจรดที่ไรฟันเพราะนั้นเวลาอ่านอิกฟาเนี่ยลิ้นของเราเนี่ยจะไปจ่อที่ปลายฟันแล้วแต่ยังไม่ถึงและตัวนี้มันไม่ต้องอ้วนไม่แผงเพราะนั้นก็ไม่ต้องยกโคนลิ้นอะไรเวลาอ่านวะขึ้นจมูกครึ่งหนึ่งแฝงครึ่งหนึ่งวะซิรฮุมลิ้นเนี่ยเกือบจะไปแตะที่ไรฟันละพอซิดปุ๊บแตะทันทีเลยไหนลองอ่านดิวะว่าซิรฮุมซิรคุมขอเชื่อหนึ่งว่าอันซิรคุมมันซัลลซีดูตัวอย่างมาดัลลดีซิลลิซิลเลยนะครับดูอิกฟาซาบ้างวัลอุซาออกเสียงวัลอูซาอย่าให้เป็นวาวอย่าให้เป็นออกปากอย่างเดียวให้มันแฝงขึ้นจมูกด้วยวัลอุอุให้ขึ้นจมูกไปด้วยวัลอุซาวัลอูซาอย่าหูปากเสียงออกปากอย่างเดียวไม่เอาให้ขึ้นจมูกด้วยวัลอุซาอุนวัลอุซาวัลอูซาดีมากفمن ثقلت ขึ้นจมูกด้วยแฝงด้วยอามันสักุลัดให้มันทีเดียวเลยทั้งแฝงทั้งหน่วงทีเดียวเลยไม่ใช่ فمن มาทีหลังแล้ว فمن ثقلت ฟามันสักุลัดดีมาก ما سجاجا มาอันสัจญาจาดีมากนี่แหละคือวิธีการอ่านอักษรอิกฟาวันนั้นพิจารณาเลยว่าอักษรอิกฟาตัวนั้นมันอยู่ที่ไหนในเรื่องของอิกฟามันก็จะแบ่งออกเป็น3นะครับ3 กลุ่ม3ใหญ่ๆเดี๋ยวจะให้เป็นสีไปจดไว้เลยกันนะครับอิกฟาที่เกิดจากเขาเรียกอิกฟาบนอิกฟาบนหมายถึงเป็นอักษรอิกฟาที่อยู่ด้านบน
มีตัวอะไรบ้างมีตัวอะไรบ้างตัวปอดาลตานี่เขาเรียกอิคฟาบนอ่านออกจมูกมากกว่าปากเวลาอ่านอินดอินดومن دخله قلوان دانية เพื่อให้เกิดความง่ายดายถ้าอักษรมันอ้วนอย่างเช่นตัวตอก็ทำให้มันอ้วนยังติกูนไหนลองอ่านดิยังติกูนนะอิกฟาอย่างเช่นตัวตามันไม่อ้วนมุนตะฮูนมินตุรอบอันนี้เขาเรียกว่าอิกฟาที่อยู่ด้านบนอักษรอยู่ด้านบนต่อมาอิกฟาที่อยู่ต่ำที่สุดเลยมีอยู่2ตัวอักษรคืออะไรกอฟกับกาฟจดไว้ด้วยนะอักษรที่อยู่ต่ำอิกฟาต่ำอิกฟาล่างเขาเรียกอิกฟาล่างสีเขียวอิกฟาอะไรอิกฟาบนอิกฟาที่อยู่ข้างบนส่วนที่เหลือเป็นอิกฟากลางๆแฝงแบบกลางๆแฝงอยู่กลางๆอย่างกอฟกับกราฟนี่ออกปากเพราะกราฟเนี่ยอักษรมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่โคนลิ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะแฝงตัวอักษรที่มันอยู่อะไรอยู่โคนลิ้นนะเช่นกอซกุมเห็นไหมออกปากไปเจอกอฟนะออกปากไปแฝงตัวกอฟفأنقذكم من قبل سميع قريب เห็นไหมครับลักษณะการแฝงตัวกราฟแหละอันกาลมันกานะกิตาบุกรีมเห็นไหมครับวันนั้นต้องพิจารณาดูให้ดีนะพิจารณาอักษรนั้นให้ดีนะส่วนที่เหลือก็แฝงแบบสบายๆเบาๆบางๆกลางๆมันชูโรดูกันไปแต่ให้สังเกตตัวอักษรกอฟกับกราฟโอเคอิกฟาล่างปอแดนตาอิกฟาบนส่วนที่เหลืออิกฟากลางนะวันนี้ในเรื่องของอิกฟาเนี่ยมันก็จะต้องทำความเข้าใจนะเมื่อก่อนนี่บะเราะนี่อ่านอิกฟาตัวฟานะเมื่อก่อนยังอ่านดูฟังไม่ค่อยเข้าหูสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เริ่มเข้าใจเริ่มพอฟังครูอ่านพอได้เริ่มอ่านก็สามารถที่จะอะไรได้สามารถที่จะอ่านได้นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอิกฟะนะครับวิธีสังเกตยังไงนะวิธีสังเกตยังไงอิกฟาฮากีกีคืออะไรคือการอ่านแฝงที่ทำไมคำว่าฮากีกีการอ่านแฝงแบบอะไรของอะไรฮากีกีแปลว่าอะไรของแท้ การอ่านแฝงแบบของแท้คือการซ่อนเสียงอะไรเมื่อนูนตายหรือตันวินนูนตายคือนูนสุกูนหรือตันวินหมายถึงสระอะไรครับสระดอมห่วงนอนแล้วไงสระอะไรตันวินสระซ้อน2ฟัตฮะไตน์กัสรตัยน์ดอมมะไตน์จำไว้นะครับไปพบกับอักษรอิกฟาทั้ง15ตัวมีตัวอะไรบ้างซีนตะจีมไซซอดดัลกัฟฟะตะออฟบอชีนไซนะครับวิธีการอ่านก็มีการแฝงด้วยแล้วก็มีการหน่วงเสียงด้วยเช่นเดียวกันนะมันอยู่ในหุกกลมในเรื่องของอิกฟะนะครับเพราะนั้นนะลองกลับไปทำการบ้านให้ดีเหมือนที่ครูบอกเวลาอ่านอิกฟาจะต้องพิจารณาอักษรอิกฟาตัวนั้นว่าฐานเกิดมันอยู่ที่ไหนแล้วแฝงให้ใกล้เคียง
ฐานเกิดของมันมากที่สุดแต่อย่าเพิ่งไปไปจ่อที่ให้ไปจ่อที่ฐานเกิดของมันเฉยๆแล้วก็มีการแฝงแล้วก็ให้มันหน่วงเสียงให้เสียงขึ้นจมูกด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องตรงนี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคาบเรียนต่อไปนะเราจะไปดูกันในซูเราะห์นะซูเราะห์ต่างๆที่มีอักษรอิกฟาว่านะมันมีวิธีการอ่านอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวจะลองฟังนะในคาบต่อไปด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์เอาละสำหรับวันนี้นะก็สมควรกับเวลานะครับกลับไปทบทวนด้วยนะซูเราะห์อัตตีนซูเราะตุชชัมส์สี่อายะแรกทำนองยาฮาระกะห์แล้วก็ในเรื่องของวาญิบุนกุนนะไปทบทวนให้ดีแล้วก็อิคฟะนะลองไปอ่านดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจอกันนะครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะดุอากิฟาระห์พร้อมกันแล้วก็ดุอาซูเราะตุลอัศรسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته